ทฤษฎีสุดบ้าครับมนุษย์วิวัฒนาการมาจากไดโนเสาร์ในยุคไดโนเสาร์เนี่ยมนุษย์อาศัยอยู่หรือเปล่าครับสวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับช่อง JPS เล่าเรื่องนะครับวันนี้จะมาพูดถึงในช่วงยุคไดโนเสาร์เนี่ยมนุษย์เนี่ยอยู่ด้วยหรือเปล่าหรือว่ามีหลักฐานแบบไหนอะไรยังไงนะครับตอนแรกก็ทำเกี่ยวกับหัวข้อนี้ไปมากลายเป็นทฤษฎีบ้าคลั่งครับมนุษย์เนี่ยวิวัฒนาการมาจากไดโนเสาร์ครับท่านผู้ชมอาจจะเคยเห็นมนุษย์กับไดโนเสาร์ในหนังเนาะแต่ในความเป็นจริงมันเคยเกิดขึ้นหรือเปล่าเดี๋ยวมาย้อนกันก่อนนะครับในยุคไดโนเสาร์นะครับสูญพันธุ์ประมาณในช่วงไดโนเสาร์สูญพันธุ์ประมาณ65ล้านปีก่อนก็คือปลายยุคเครติเซียสเนาะสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมตัวเล็กๆเริ่มขยายพันธุ์หลังไดโนเสาร์สูญพันธุ์สกุลโฮโมเริ่มปรากฏราวๆประมาณ 2.5 ล้านปีก่อนนะครับมนุษย์ยุคปัจจุบันก็โฮโมเซเปียนปรากฏเมื่อประมาณ 300,000 ปีก่อนจะเห็นว่าแม้แต่มนุษย์ยุคแรกเนี่ยยังเกิดขึ้นหลังไดโนเสาร์ที่สูญพันธุ์ไปนานมาแล้วแบบเยอะมากอะสมมุติว่ายกตัวอย่างนะครับโลกเนี่ยสมมุติว่าอายุของโลกเนี่ยเริ่มเกิดขึ้น24ชั่วโมงเนาะอายุของโลกตั้งแต่เริ่มจนปัจจุบันนะเท่ากับ24ชั่วโมงโอเคไหมครับโลกมีอายุประมาณ 4,600 ล้านปีเนาะไดโนเสาร์เนี่ยปรากฏในช่วง4ทุ่มไดโนเสาร์สูญพันธุ์ช่วง5ทุ่ม39มนุษย์ยุคแรกสุดโฮโมเซเปียนเนี่ยเพิ่งโผล่มาแค่1วินาทีก่อนเที่ยงคืนเองแนวคิดโลก24ชั่วโมงเนี้ยจริงๆเป็นการเปรียบเทียบทางวิทยาศาสตร์ที่นิยมมากนะครับเพื่อช่วยให้คนเข้าใจว่าอายุของโลกกับเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยได้ง่ายขึ้นนะครับต้นกำเนิดนี้ก็คือแนวคิดเนี่ยไม่ได้มีเจ้าของเพียงคนเดียวเนาะแต่ถูกใช้ในวงการวิทยาศาสตร์เช่นคาร์ล เซแกนนะครับเคยใช้ไอเดียนี้คล้ายกับในสารคดีนะครับโดยที่เขาใช้ปฏิทินจักรวาลเปรียบเทียบอายุของจักรวาลเป็น1ปีแล้วก็ใส่เหตุการณ์สำคัญต่างๆลงไปนะครับสำหรับโลก24ชั่วโมงเนี่ยก็เป็นแนวคิดที่เขาเรียกว่าสื่อการศึกษานำมาใช้เพื่อย่อขนาดของ 4,600 ล้านปีให้เข้าใจง่ายครับเช่นพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์อะไรเงี้ยหนังสือวิทยาศาสตร์เด็กหรือคลิปอธิบายบน YouTube นะครับเคิร์สเกซักหรือ BBC Earth อะไรแบบเนี้ยทำไมแนวคิดนี้ถึงใช้เพราะว่าตัวเลขอย่าง 4,600 ล้านปีเนี่ยมันไกลครับมานั่งย้อนท่านผู้ชมนึกภาพดิ 4,600 ล้านนะมันไกลเกินจินตนาการเนาะแต่ถ้าเราเปรียบเทียบให้เหลือแค่1วันแล้วกันมันจะเห็นภาพชัดว่าอะไรเกิดขึ้นเมื่อไหร่นะครับโลกถือกำเนิดตอนเที่ยงคืนไดโนเสาร์มาแค่ช่วงค่ำมนุษย์โผล่มาตอนก่อนวันหมดวันแค่ไม่กี่วิอะไรประมาณนี้ครับก็เลยเป็นแนวคิดแบบนี้เนาะเป็นเครื่องมือเล่าเรื่องเชิงเวลาให้เข้าใจง่ายให้เห็นภาพใหญ่ทำไมเราถึงโอเคทีนี้มาหัวข้อทำไมเราถึงมั่นใจว่ามนุษย์เนี่ยไม่ได้อยู่ในยุคเดียวกับไดโนเสาร์บ้างหลักฐานสำคัญก่อนนะครับชั้นหินฟอสซิลชั้นหินแล้วก็ฟอสซิลนะครับนักวิทยาศาสตร์เนี่ยที่ศึกษาเรื่องฟอสซิลเนี่ยพบในแต่ละชั้นดินนะครับถูกจัดเรียงตามอายุไม่เคยพบฟอสซิลมนุษย์อยู่ในชั้นเดียวกับไดโนเสาร์เลยถ้ามีจริงก็จะเป็นการพลิกวงการวิทยาศาสตร์โลกทันทีโอเคไหมถ้านานเกินไปแล้วฟอสซิลมนุษย์ยุคไดโนเสาร์สลายไปหมดแล้วอ่ะสมมุติถ้ามันเป็นท่านผู้ชมอาจจะคิดว่าเฮ้ยไม่พบก็แปลว่าไม่มีเหรอไม่ใช่นักวิทยาศาสตร์ตอบว่าแม้ฟอสซิลจะสลายไปได้แต่ไดโนเสาร์ที่อยู่ก่อนมนุษย์หลายล้านปีหลายสิบปีหลายสิบล้านปีกลับมีร่องรอยให้ขุดพบได้มากมายถ้ามนุษย์มีอยู่ในยุคนั้นจริงก็ควรมีหลักฐานที่เหลือบ้างสิใช่ไหมนักวิทยาศาสตร์ก็ว่าอย่างนั้นอย่างน้อยก็ฟันกระดูกหรือร่องรอยการใช้เครื่องมืออะไรก็ได้นะครับทีนี้มาถึงทฤษฎี Paleo Contract หรือ Ancient Alien นะครับบางกลุ่มเชื่อว่ามนุษย์เคยตั้งอยู่ตั้งแต่ยุคโบราณสุดๆหรือมีอารยธรรมขั้นสูงก่อนยุคประวัติศาสตร์แต่ไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์รับรองนะครับยกตัวอย่างถ้าเป็นภาพวาดในถ้ำหรือศิลปะโบราณที่ตีความว่าเป็นไดโนเสาร์หรือสัตว์ประหลาดบางคนก็เอามาอ้างว่ามนุษย์เคยเห็นไดโนเสาร์แต่นักโบราณคดีก็วิเคราะห์ว่าไม่จะเป็นสัตว์ในตำนานหรือเปล่าหรือตีความตามจินตนาการไม่ใช่หลักฐานจริงในวิทยาศาสตร์ก็โต้แบบนี้เนาะจริงอยู่ที่เราอาจจะไม่เคยค้นพบฟอสซิลที่ยืนยันว่ามนุษย์อยู่ร่วมกับไดโนเสาร์แต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าในอนาคตจะไม่มีการค้นพบหลักฐานใหม่ที่เปลี่ยนแปลงใช่ปะไม่เคยพบไม่ได้แปลว่าไม่มีใช่ไหมท่านผู้ชมหรือในอนาคตอาจจะมีการค้นพบฟอสซิลที่ยังไม่ถูกพบก็ได้ใช่ไหมหรืออาจจะไม่พบเลยก็ได้ตามที่เรารู้กันในปัจจุบันนะครับมนุษย์ไม่เคยอยู่ในยุคเดียวกับไดโนเสาร์เพราะหลักฐานจากชั้นหินและฟอสซิลนะครับบ่งชี้ว่าไดโนเสาร์เนี่ยสูญพันธุ์ไปเมื่อ65ล้านปีที่แล้วในขณะที่มนุษย์ยุคแรกหรือโฮโมเซเปียนนะครับเดี๋ยวจะมาไล่ทำลายสายพันธุ์มนุษย์อีกทีเนาะในขณะที่มนุษย์ยุคแรกโฮโมเซเปียนปรากฏตัวขึ้นเพียงแค่ 300,000 ปีที่ผ่านมาและมนุษย์ในสายพันธุ์อื่นๆอย่างโฮโมฮาบิลิสซึ่งมีอายุประมาณ 2.5 ล้านปีแต่อย่างไรก็ตามหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ไม่ได้หมายความว่าเราค้นพบทุกสิ่งในอดีตแล้วใช่ไหมไม่ได้แปลว่าไม่มีถ้าจะพูดตรงๆคำว่าไม่เคยพบไม่ได้หมายความว่าไม่มีหรือว่าจริงๆมันอาจจะไม่มีวันพบหลักฐานในอนาคตเลยก็ได้เพราะในหลายครั้งนักวิทยาศาสตร์ก็เคยคิดว่าหลักฐานบางอย่างไม่สามารถพบได้แล้วก็มีการค้นพบใหม่ที่พลิกทุกอย่างที่เคยรู้อะไรแบบนี้ครับตัวอย่างการค้นพบฟอสซิลของสัตว์ที่เคยคิดว่าไม่มีอยู่จริงในช่วงแรก
หรือการค้นพบมนุษย์สายพันธุ์ใหม่นะครับอย่างอะไรเงี้ยโฮโมลาริดีอะไรเนี่ยในปี 2015 ก็ทำให้หลายสิ่งที่เรารู้เกี่ยวกับวิวัฒนาการมนุษย์ก็ต้องถูกปรับใหม่เห็นไหมครับมันก็คือมีเปลี่ยนไปเรื่อยๆถ้าเราพบหลักฐานเรื่อยๆก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะบางกลุ่มเชื่อว่ามนุษย์เนี่ยอาจเคยมีการติดต่อกับสิ่งมีชีวิตจากนอกโลกยุคโบราณหรืออาจมีอารยธรรมก้าวหน้าในช่วงประวัติศาสตร์ที่สูญหายไปแล้วด้วยทฤษฎีนี้ก็จึงเกิดขึ้นมานะครับโดยเชื่อว่าในยุคที่มนุษย์ยังเป็นแค่ลิงหรือมนุษย์ยุคต้นอาจจะได้รับความรู้จากเอเลี่ยนครับไปใหญ่แล้วหรือสิ่งที่มีชีวิตทรงปัญญาที่ช่วยพัฒนาความสามารถของมนุษย์ขึ้นมาทฤษฎีสมมุติครับก็ยกตัวอย่างมนุษย์เมื่อ 2.5 ล้านปีก่อนหากเราสมมุติว่ามนุษย์ในช่วง 2.5 ล้านปีอาจเคยมีอยู่จริงนะแต่ไม่เคยถูกค้นพบคือหมายถึงว่าก่อน 2.5 ล้านปีก็ได้อะเราอาจจะกำลังพูดถึงมนุษย์ยุคดึกดำบรรพ์มากๆที่เราไม่เคยรู้จักใช่ไหมเพราะว่าในอดีตมีการค้นพบฟอสซิลของมนุษย์ยุคแรกๆที่ไม่เคยถูกอธิบายได้ทั้งหมดเช่นโฮโมฮาบิลิสอะไรเงี้ยที่บางทีอาจจะมีบางสายพันธุ์ที่เรายังไม่รู้ต่อมาทฤษฎีสมมุติอีกอันหนึ่งถ้ามนุษย์ยุคดึกดำบรรพ์เหล่านี้เคยมีการใช้เครื่องมือหรืออารยธรรมระดับพื้นฐานที่ไม่ถูกบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ก็อาจจะมีร่องรอยที่เรายังไม่สามารถหามันได้ในตอนนี้ก็อาจจะมีการค้นพบใหม่ในอนาคตนะครับยกตัวอย่างเรามาไล่ไทม์ไลน์ยุคมนุษย์ก่อนว่ามนุษย์ในสายพันธุ์ของเราเนี่ยมีสายพันธุ์อะไรบ้างบางชื่อขออภัยถ้าพูดผิดนะชื่อมันยากมากอะไรเนี่ยคนแรกครับสายพันธุ์แรกเลยเอาแบบเก่าสุดไล่มันขึ้นมานะจนใหม่สุดสายพันธุ์แรกครับซาเฮลันโทโปสแซดเดนซิสก็คือสายพันธุ์ที่อายุประมาณ7 ล้านปีที่แล้วลักษณะเนี่ยเป็นมนุษย์ต้นตระกูลที่มีลักษณะคล้ายกับลิงแต่เริ่มมีคุณสมบัติบางอย่างของมนุษย์แล้วสายพันธุ์ที่2 Ardipithecus lamidus อายุประมาณ4 ล้านปีอันนี้ถอยมาให้ใกล้ขึ้นเรื่อยๆแล้วเนาะมนุษย์ยุคแรกที่เดิน2 ขาได้ครับแต่ยังคงมีลักษณะการปีนต้นไม้เหมือนลิงสายพันธุ์ของเราครับที่3 Australopithecus afarensis อายุประมาณ 3.9 ล้านปีที่แล้วครับลักษณะเนี่ยเป็นมนุษย์ที่เดิน2 ขาได้แน่นอนและมีชื่อเสียงจากฟอสซิลลูซี่นั่นเองซึ่งเป็นหนึ่งในฟอสซิลที่มีชื่อเสียงที่สุดครับต่อมาครับสายพันธุ์เอาใกล้ขึ้นเนาะสายพันธุ์ที่4 Australopithecus africanus นะครับอายุประมาณ3 ล้านปีมนุษย์ชนิดนี้เดิน2 ขาได้ดีกว่าอันแรกๆแหละเริ่มมีการพัฒนาด้านการใช้เครื่องมือแล้วด้วย5ครับ Homo habilis ก็คืออายุประมาณ 2.5 ล้านปีที่แล้วมนุษย์สายพันธุ์แรกที่เริ่มใช้เครื่องมือหินครับและมีสมองที่พัฒนาใหญ่ขึ้นจากสายพันธุ์ก่อนหน้า6 Homo erectus อายุประมาณ 1.9 ล้านปีถึง 100,000 ปีครับย้อนลงมาเนาะลักษณะเนี่ยเป็นมนุษย์ที่มีการพัฒนาเครื่องมือที่ซับซ้อนเริ่มใช้ไฟการสร้างบ้านพักแล้วก็มีการกระจายหลายส่วนของโลกอะไรเงี้ยคือเดินทางไปไกลแล้วต่อมา Homo neanderthalensis หรือ Neanderthal นะครับประมาณ 400,000 ย้อนประมาณ 40,000 ปีลักษณะเนี่ยมนุษย์ Neanderthal เนี่ยมีร่างกายแข็งแรงนะครับก็คือใช้เครื่องมือที่ซับซ้อนแล้วก็มีรูปแบบการใช้ที่ค่อนข้างใกล้เคียงกับมนุษย์ปัจจุบันและต่อมาอันสุดท้ายก็คือเราเนี่ยครับที่ท่านผู้ชมกำลังฟังคลิปอยู่หรือผมเองก็คือ Homo sapien มนุษย์ยุคปัจจุบันนั่นเองประมาณ 300,000 ปีที่แล้วที่ปรากฏขึ้นมาครับลักษณะเป็นมนุษย์สายพันธุ์ที่มีสมองขนาดใหญ่ความสามารถในการคิดเชิงซับซ้อนพัฒนาด้านภาษาทำเกษตรแล้วก็สร้างอารยธรรมตอนแรกที่ผมพูดถึงมนุษย์ยุคแรกที่ผมบอกอะ Homo sapien Homo habilis เนี่ยซึ่งเกี่ยวข้องกับมนุษย์ยุคต้นเนี่ยที่ปรากฏประมาณ 2.5 ล้านปีที่แล้วอะครับ Homo habilis เนี่ยแต่แน่นอนว่า Homo sapien ของเราเกิดขึ้นประมาณ 300,000 ปีที่แล้วเองใช่ไหมอย่างไรก็ตามที่มีการพูดถึงสายพันธุ์เก่าๆอย่างเช่น Sahelanthropus อะไรเนี่ยคือบรรพบุรุษของมนุษย์ซึ่งยังไม่ใช่มนุษย์เต็มตัวนะครับบอกก่อนโอเคไหมแต่เป็นสายพันธุ์ที่อยู่ก่อน Homo habilis ละกันและเป็นต้นกำเนิดของการวิวัฒนาการที่นำไปสู่มนุษย์ยุคนี้ดังนั้นที่เราจะบอกว่ามนุษย์มีอายุหลายล้านปีเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเป็นมนุษย์ในรูปแบบที่เราเห็นวันนี้นะครับคือไม่ใช่ที่เราพูดคลิปอยู่อย่างเงี้ยแต่เป็นบรรพบุรุษที่เริ่มมีลักษณะใกล้เคียงมนุษย์เฉยๆแต่ยังเป็นการวิวัฒนาการในระยะต้นนะครับทีนี้มาพูดถึงสายพันธุ์ยุคแรกที่มีอายุประมาณ 7-6 ล้านปีก่อนมนุษย์เนี่ยเป็นหนึ่งในบรรพบุรุษที่มีลักษณะสำคัญในการศึกษาเชิงวิวัฒนาการโดยมันถูกค้นพบในประเทศชาร์ตครับแล้วก็ถูกระบุว่าอาจเป็นหนึ่งในสายพันธุ์ต้นกำเนิดของมนุษย์จริงๆรูปร่างเนี่ยจากการศึกษาฟอสซิลซึ่งพบว่าส่วนใหญ่นะครับกะโหลกศีรษะและกระดูกส่วนอื่นๆนักวิทยาศาสตร์ได้สันนิษฐานลักษณะของรูปร่างคนเขาเรียกนะมนุษย์ยุคแรกไว้นะครับขนาดสมองเนี่ยมีขนาดประมาณ350-400 ซีซีซึ่งเล็กกว่ามนุษย์ในปัจจุบันมากเลยครับสมองมนุษย์ในปัจจุบันเนี่ยมีประมาณ 1,300-1,500 ซีซีซึ่งใกล้เคียงกับลิงสายพันธุ์อื่นมากกว่าโครงหน้าบ้างครับศีรษะของมนุษย์ยุคแรกๆมีลักษณะคล้ายกับมนุษย์ในบางประการโดยมีลักษณะใบหน้าที่มีการเบี่ยงเบนไปจากลิงบางชนิดอื่นๆตัวอย่างเช่นลักษณะกรามที่เล็กลงครับ
แล้วก็การเรียงตัวของฟันที่มีลักษณะคล้ายมนุษย์ท่าเดินครับแม้ว่าจะไม่มีฟอสซิลส่วนขาของมนุษย์ที่สมบูรณ์ในยุคนั้นนะแต่การศึกษากะโหลกศีรษะและลักษณะของช่องหูนักวิทยาศาสตร์เชื่อว่ามนุษย์ยุคที่7 ล้านปีที่แล้วอาจเดินด้วย2 ขาซึ่งเป็นลักษณะที่สำคัญในการวิวัฒนาการของมนุษย์ในภายหลังต่อมาฟันของมนุษย์ยุคนั้นมีลักษณะคล้ายกับมนุษย์มากขึ้นในบางลักษณะเช่นฟันกรามแบนราบซึ่งเป็นลักษณะที่ช่วยในการบดอาหารที่หลากหลายมากขึ้นในขณะที่ลิงในยุคนั้นยังคงต้องมีฟันที่ใช้สำหรับการฉีกแล้วก็กัดอาหารเนาะต่อมาร่างกายครับนักวิทยาศาสตร์ไม่ได้ระบุว่าขนาดร่างกายอย่างชัดเจนอะไรแบบนั้นเนาะจากฟอสซิลที่พบเพียงบางส่วนเท่านั้นเองแต่ลักษณะการพัฒนาโครงสร้างของกระดูกและฟันเชื่อว่ามนุษย์สายพันธุ์นั้นน่าจะมีลักษณะร่างกายที่คล้ายลิงใหญ่ในบางแง่มุมเท่านั้นเองแต่ค่อนข้างเล็กกว่ามนุษย์ยุคปัจจุบันนะครับสรุปคือจากฟอสซิลที่พบในมนุษย์7 ล้านปีที่แล้วนะครับน่าจะมีลักษณะรูปร่างที่ผสมผสานระหว่างมนุษย์กับลิงโบราณโดยมีสมองขนาดเล็กแล้วก็ลักษณะบางอย่างที่ชี้ให้เห็นถึงการเดิน2 ขาได้นะครับแต่ยังคงมีลักษณะบางอย่างของลิงอยู่เช่นขนาดสมองแล้วก็โครงสร้างใบหน้าดังนั้นมันจึงถือว่าเป็นบรรพบุรุษของมนุษย์ได้เหตุผลที่เกินยาวมาขนาดนี้เพราะว่าจะพูดว่ามันอาจจะเป็นบรรพบุรุษของมนุษย์ได้เท่านั้นเองครับมีลักษณะวิวัฒนาการที่สำคัญในการศึกษาเส้นทางของมนุษย์ในอนาคตแบบเนี้ยเห็นไหมครับท่านผู้ชมยกตัวอย่างบรรพบุรุษของเราโฮโมเซเปียน300,000 ปีที่แล้วย้อนไปถึง7 ล้านปีที่แล้วมันก็ยังมีแต่ถามว่ามนุษย์เคยอยู่ในยุคไดโนเสาร์ไหมยกตัวอย่างสมมุติถ้ามีฟอสซิลหรือหลักฐานในปัจจุบันยังไม่ค้นพบแต่ถ้าในอนาคตมีหลักฐานว่ามีเธอเรียกอะไรนะเหมือนโครงสร้างที่คล้ายมนุษย์อยู่ในยุคนั้นก็จะพลิกวงการวิทยาศาสตร์ถูกไหมแต่เขาบอกว่ามนุษย์อาจจะไม่อยู่ในยุคไดโนเสาร์ก็ได้แต่ว่ามันก็ยังไม่มีหลักฐานว่าไม่มีอยู่ใช่ไหมว่าอาจจะหาไม่เจอแล้วก็ได้ย้อนไปไกลสุดๆเรายังได้บรรพบุรุษของเรา7 ล้านปีใช่ป่ะแล้วสมมุติถ้าไอ้บรรพบุรุษก่อน7 ล้านปีนั้นประมาณสัก10-20 ล้านปีเลยก็ได้นะครับแต่ว่ามันหายไปแล้วอย่างเงี้ยมันก็คงไม่มีทางค้นพบเนาะต่อมาเข้าสู่ทฤษฎีมนุษย์อาจจะเคยเป็นไดโนเสาร์มาก่อนทุกครั้งที่เรานึกถึงมนุษย์ในปัจจุบันเรามักจะเห็นภาพของในฐานะสิ่งที่มีชีวิตสูงส่งที่มีสมองพัฒนาไปไกลในที่สุดแต่ถ้าผมบอกคุณว่ามนุษย์เคยเป็นไดโนเสาร์มาก่อนหรืออย่างน้อยในบางแง่มุมเราอาจเคยมีบรรพบุรุษที่เป็นไดโนเสาร์ในอดีตที่ไกลจากการคิดถึงคุณจะเชื่อไหมแน่นอนถ้าคุณเชื่อคุณคงบ้าไปแล้วนะครับลองนึกภาพว่าไดโนเสาร์เคยเป็นสิ่งมีชีวิตที่ครองโลกใบนี้มาหลาย10 ล้านปีก่อนที่มันจะสูญพันธุ์ไปเมื่อ65 ล้านปีก่อนแต่ถ้าเราบอกว่ามันยังไม่หายไปที่จริงแล้วไดโนเสาร์ไม่ได้หายไปอย่างสิ้นเชิงแต่ในทางวิวัฒนาการพวกมันอาจกลายเป็นมนุษย์ที่เราเป็นในปัจจุบันทฤษฎีนี้ถูกสุดบ้าคลั่งครับไดโนเสาร์ในร่างมนุษย์ครับลองคิดดูสักนิดท่านผู้ชมวิวัฒนาการเป็นกระบวนการที่ยาวนานแล้วก็ซับซ้อนใช่ไหมโลกเราได้เห็นการเปลี่ยนแปลงของสิ่งมีชีวิตนับพันล้านปีก่อนที่จะเป็นในรูปแบบที่เราเห็นในตอนนี้ที่เรากลายเป็นผู้ปกครองโลกนี้หากเราย้อนกลับไปดูวิวัฒนาการของไดโนเสาร์พวกมันอาจมีรากฐานเดียวกันกับเราในทางใดทางหนึ่งหลายล้านปีก่อนไดโนเสาร์ตัวใหญ่ยักษ์อาจเดินดุ่มๆอยู่บนพื้นโลกแต่นั่นไม่ใช่จุดสิ้นสุดของมันลองจินตนาการว่าในบางเส้นทางของวิวัฒนาการบางชนิดของไดโนเสาร์ที่ไม่เหมือนใครอาจพัฒนาสมองที่ใหญ่ขึ้นฟันที่ไม่ใช่เพื่อการกินเนื้ออีกต่อไปหรือขามันอาจจะเปลี่ยนจากการวิ่งไปเป็นการเดิน2 ขาหรือแม้กระทั่งการสื่อสารนั่นเองในโลกของวิวัฒนาการไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้นะครับใช่ไหม เดี๋ยวนะอันนี้เคมได้ผิดมากเลยหรือสิ่งที่เหมือนจะห่างไกลจากความจริงที่สุดบางทีไดโนเสาร์บางชนิดอาจจะไม่ได้วิวัฒนาการไปในทางที่เราคิดจนกลายเป็นบรรพบุรุษของมนุษย์ที่เราเห็นในปัจจุบันแต่อาจจะเป็นอย่างอื่นไดโนเสาร์มีสมองขนาดใหญ่ขึ้นลองนึกภาพไดโนเสาร์ที่มีลักษณะคล้ายกับสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมมีสมองที่ใหญ่ขึ้นเริ่มใช้เครื่องมือการหากินและอาจมีระบบสังคมที่ซับซ้อนบางทีในโลกที่ไดโนเสาร์ไม่ได้สูญพันธุ์ไปจริงๆพวกมันอาจพัฒนาการเดินทางและการสื่อสารคล้ายกับมนุษย์ก่อนที่พัฒนามาเป็นสิ่งมีชีวิตที่เราเรียกว่ามนุษย์ในปัจจุบันนั่นเองแต่คุณอาจจะสงสัยว่าเหตุใดไดโนเสาร์ถึงวิวัฒนาการไปเป็นมนุษย์ได้คำตอบนั้นอาจจะซับซ้อนกว่าที่เราคิดซึ่งสิ่งมีชีวิตที่เราเห็นในปัจจุบันอาจเคยมีบรรพบุรุษไดโนเสาร์ที่วิวัฒนาการเป็นแนวทางที่แตกต่างจากสายพันธุ์ที่สูญพันธุ์ไปแล้วการวิวัฒนาการอาจไม่ได้เป็นแค่เรื่องของการพัฒนาแต่ละชนิดให้เหมาะสมกับสิ่งแวดล้อมเท่านั้นแต่ยังเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงลักษณะทางกายภาพจิตวิญญาณอย่างต่อเนื่องที่อาจนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงทางพันธุกรรมที่ทำให้ไดโนเสาร์กลายเป็นสัตว์ที่ใกล้เคียงกับมนุษย์ในแง่ของการใช้เครื่องมือการวิเคราะห์และการพัฒนาสังคมวิวัฒนาการจากสัตว์ขนาดใหญ่สู่สิ่งที่มีชีวิตที่มีปัญญาในทฤษฎีนี้นะครับไดโนเสาร์ที่เคยยิ่งใหญ่และมีขนาดใหญ่โตอาจจะได้รับการปรับเปลี่ยนในกระบวนการวิวัฒนาการโดยการเปลี่ยนแปลงขนาดร่างกายที่ลดลงเพื่อให้เหมาะสมกับการใช้ชีวิตในสภาพแวดล้อมใหม่การปรับตัวเพื่อให้สามารถเดินทางได้ไกลขึ้น
และมีการพัฒนาสมองให้ฉลาดขึ้นในการค้นหาทรัพยากรแล้วก็การอยู่ร่วมกันในกลุ่มไม่แน่บางทีไดโนเสาร์บางชนิดนะครับอาจจะพัฒนาสมองถึงขั้นที่สามารถคิดได้คิดเป็นและพัฒนาสังคมได้เหมือนมนุษย์เช่นเดียวกับมนุษย์ที่มีการคิดวิเคราะห์และการสื่อสารในรูปแบบที่ซับซ้อนการหายไปของไดโนเสาร์เนี่ยอาจจะไม่ได้หายไปจริงๆถ้าไดโนเสาร์บางชนิดไม่ได้สูญพันธุ์ไปอย่างที่เราคิดแต่เพียงแค่วิวัฒนาการจนกลายเป็นมนุษย์หรือสิ่งที่มีชีวิตลักษณะคล้ายมนุษย์การสูญพันธุ์ของไดโนเสาร์อาจจะเป็นเพียงการสูญเสียไดโนเสาร์ที่มีร่างกายที่ใหญ่โตในอดีตแต่ไม่ใช่การสูญเสียสายพันธุ์ทั้งหมดพวกมันอาจจะวิวัฒนาการไปเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีลักษณะคล้ายกับมนุษย์ในทางใดทางหนึ่งแล้วทำไมเราไม่เคยพบฟอสซิลมนุษย์ในยุคไดโนเสาร์อาจจะเป็นเพราะว่าฟอสซิลมนุษย์ในยุคเริ่มต้นของวิวัฒนาการอาจยังไม่ถูกค้นพบหรืออาจมีเหตุผลที่ทำให้ไม่สามารถหาฟอสซิลที่เชื่อมโยงได้นะครับไดโนเสาร์ยุคมนุษย์เนี่ยจุดเชื่อมต่อที่สูญหายไปในที่สุดบางทีเราจะต้องยอมรับว่าวิวัฒนาการที่เกิดขึ้นในโลกนี้มันอาจจะไม่เป็นเส้นตรงอาจจะไม่เป็นเส้นเบี่ยงเส้นมั่วเลยอย่างที่เราคิดบางครั้งวิวัฒนาการที่ผิดปกติหรือพัฒนาในทางที่เราไม่คาดคิดก็อาจจะเกิดขึ้นได้อาจจะมีช่วงเวลาหนึ่งที่ไดโนเสาร์และมนุษย์อยู่ร่วมกันรูปแบบที่ไม่เคยรู้มาก่อนหรือบางทีมนุษย์ในยุคปัจจุบันอาจเป็นผลผลิตจากวิวัฒนาการที่มาจากไดโนเสาร์ซึ่งอยู่ในมิติของเวลาและโลกที่แตกต่างจากที่เราคิดนะครับมนุษย์ที่เราเห็นในทุกวันนี้อาจมีรากฐานมาจากสิ่งมีชีวิตที่คาดคิดว่าเคยเป็นไดโนเสาร์และการที่เราไม่มีฟอสซิลของมนุษย์ในยุคไดโนเสาร์อาจจะไม่ได้หมายความว่ามันไม่เคยมีจริงๆแต่บางทีการเปลี่ยนแปลงของวิวัฒนาการในโลกใบนี้มันซับซ้อนและอาจจะมีการพัฒนาที่เราไม่สามารถเข้าใจได้ทั้งหมดแล้วถ้าท่านผู้ชมเห็นโลกใบนี้นะครับการเดินทางการวิวัฒนาการเนี่ยไม่มีที่สิ้นสุดลองคิดดูไหมว่าเราคือผลผลิตจากไดโนเสาร์ที่เคยครองโลกหรือบางทีเราอาจจะกำลังย้อนกลับไปในอดีตที่มันหลุดโลกเกินกว่าที่เราคิดเรานึกภาพในยุคครีเทเชียสที่ไดโนเสาร์ครองโลกไดโนเสาร์ตัวใหญ่นะกำลังเดินอยู่ทุกที่ทุกแห่งแต่บางทีอาจจะมีไดโนเสาร์บางชนิดที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราอาจจะต้องพัฒนาความฉลาดบ้างแล้วแน่นอนว่าอาจจะดูขำๆแต่ลองฟังไอเดียนี้ดูการพัฒนาสมองไดโนเสาร์นะครับในไดโนเสาร์เนี่ยหากเรามีไดโนเสาร์ที่มีสมองใหญ่ขึ้นและเห็นภาพการใช้เครื่องมือเช่นไดโนเสาร์ใช้ก้อนหินทุบปูเพื่อหากินอันนี้บ้าไปอีกนะครับบางทีอาจจะมีไดโนเสาร์บางชนิดวิวัฒนาการไปในทางใช้เครื่องมือก่อนที่มันจะกลายเป็นมนุษย์ในอนาคตลองนึกภาพโทรโอดอนที่มีสมองใหญ่ในกลุ่มไดโนเสาร์ในช่วงนั้นอาจจะเริ่มพัฒนาการสื่อสารและก็กลยุทธ์ในการล่าสัตว์ให้มีการทำงานร่วมกันในฝูงและคล้ายกับมนุษย์ที่เริ่มมีการสื่อสารเพื่อวางแผนการเป็นทีมแต่แทนที่จะใช้แค่เสียงร้องมันอาจจะเริ่มคิดเราอาจจะใช้ก้อนหินหรือไม้มาใช้เครื่องมือในการสร้างสิ่งต่างๆใครจะไปรู้ต่อมาครับการพัฒนากระดูกกลายเป็นสัตว์2ขาสมมุติว่าไดโนเสาร์ตัวหนึ่งอยู่ในกลุ่มเทอโรพอดที่เป็นไดโนเสาร์2ขาเช่นเวโรซิเลปเตอร์ซึ่งตอนแรกก็วิ่งเร็วเพื่อล่าเหยื่อแต่นึกขึ้นมาได้ครับถ้าเราเริ่มยืนตรงนะเราก็ปรับตัวขึ้นมาใช้มือทำไมเราไม่ลองทำสิ่งใหม่ๆเลยล่ะในกระบวนการวิวัฒนาการนี้นะครับอาจจะยืนตรงมากขึ้นเพื่อการใช้งานนะครับที่ทำงานเราใช้มือทำงานจะทำให้มันได้เปรียบในการค้นหาทรัพยากรและแม้แต่การสร้างเครื่องมือเริ่มจากกิ่งไม้นะครับอะไรแบบนี้แต่พอวิวัฒนาการไปเรื่อยก็อาจจะกลายเป็นมนุษย์ที่สามารถใช้มือได้อย่างชำนาญในการทำกิจกรรมต่างๆต่อมาครับไดโนเสาร์เนี่ยไม่ต้องใหญ่แล้วสภาพแวดล้อมก็เปลี่ยนไปเมื่อไดโนเสาร์ตัวใหญ่เริ่มรู้ตัวว่าเฮ้ยทำไมต้องตัวใหญ่ขนาดนั้นวะเอาแค่ตัวเล็กๆก็พอแล้วแน่นอนว่าในโลกวิวัฒนาการเนี่ยการลดขนาดของร่างกายเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นบ่อยเพื่อให้สัตว์สามารถเคลื่อนไหวได้ง่ายขึ้นมีอายุยืนยาวขึ้นและสามารถปรับตัวกับสภาพแวดล้อมใหม่ๆมันยังคงน่าสนใจอยู่ตรงมุมนี้นะครับหากไดโนเสาร์เริ่มลดขนาดร่างกายนะครับมันก็อาจจะเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่มีขนาดเล็กกว่าที่เคยเป็นมาก่อนซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้พวกมันเนี่ยสามารถพัฒนาสมองแล้วก็ความคิดสร้างสรรค์ได้มากขึ้นและแน่นอนว่ามันอาจจะกลายเป็นมนุษย์ในที่สุดสุดท้ายเมื่อโลกเข้าสู่ยุคครีเทเชียสนะครับการเกิดการสูญพันธุ์ครั้งใหญ่ของไดโนเสาร์เนื่องมาจากอุกกาบาตกระแทกโลกแล้วเกิดภัยพิบัติต่างๆมันอาจทำให้ไดโนเสาร์บางพันธุ์เนี่ยอพยพไปยังที่อื่นหรือวิวัฒนาการในรูปแบบอื่นจนในที่สุดบางสายพันธุ์หลบหนีครับไอสายพันธุ์ที่หลบหนีนี่แหละเป็นสายพันธุ์ที่อาจวิวัฒนาการจนมากลายมาเป็นมนุษย์ที่เรารู้จักในที่สุดนั่นแหละครับคือช่วงเวลาที่หายไปบางทีไม่ว่าจะเป็นการใช้เครื่องมือการเดิน2ขาหรือการมีสมองขนาดใหญ่เนี่ยทั้งหมดนี้อาจจะมาจากบรรพบุรุษที่มีลักษณะคล้ายไดโนเสาร์
ที่รอดจากการสูญพันธุ์และการเดินทางมาถึงยุคมนุษย์ในที่สุดและจะเป็นไปได้ไหมมนุษย์เคยเป็นไดโนเสาร์เอาจริงๆก็ไม่น่าแปลกใจนักถ้าจะมองผ่านมุมมองวิทยาการผมพูดให้ดูวิชาการไปงั้นเลยนะครับจริงๆมันไม่น่าเป็นไปได้หรอกครับแต่แน่นอนว่าเราคงจะเป็นต้องเป็นไดโนเสาร์ที่ตัวใหญ่อีกต่อไปสรุปคือมนุษย์เนี่ยจะเริ่มต้นจากไดโนเสาร์ขนาดเล็กที่ฉลาดพอจะใช้เครื่องมือแล้วก็วิวัฒนาการไปเป็นมนุษย์ในที่สุดนะครับโลกนี้มันหลุดโลกมากมายจริงๆนะครับโลกของวิวัฒนาการไม่ได้เป็นแค่เส้นตรงแต่เต็มไปด้วยทางเลือกแล้วก็มุมมองใหม่ๆที่เราอาจจะไม่เคยนึกถึงมาก่อนถ้าท่านผู้ชมฟังแล้วรู้สึกว่าคนพูดต้องเมาแน่ๆครับผมขอบคุณครับ